ลือว่าเจ้านั้นเป็นสาวแล้วโอ้โอ้น้องแก้วโตแล้วหรือนี่เมื่อก่อนยังเด็กเล็กนะดูไม่น่ารักและยุวันยีแถมยังตายีจริงไหมน้องเอ๋ยเขาลือว่าเจ้าเดี๋ยวนี้สวยแล้วโอ้โอ้น้องแก้วอยากเห็นจังเลยเจ้าอยู่ห่างไกลเกินฝันคงไม่พบกันหรอกน้องเอ๋ยอดชวดชมเชยเพราะอยู่ใกล้กัน Yayangin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated.